ค่ะจากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะกดติดตามกดจับเดือไครกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างหรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ